จริงไหมในการที่คุณแบบย้ายออกจากประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ทั้งนี้ก็คุณก็ชอบญี่ปุ่นเนาะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องโรงพยาบาลนี่จริงไหมใช่จริงจริงแท้100%แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้จองนะไม่ได้จองตรวจให้ไม่ได้ก็คือที่ตอนนั้นที่โมโหเพราะว่าท้องด้วยคือท้องโตมากแล้วมีความคิดไหมว่าแบบสักวันหนึ่งถ้าได้กลับมาญี่ปุ่นก็คงจะดีอะไรเงี้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ขำอะไร โอ้มันก็ขำเลย วันนี้เราจะไม่มาคุยเรื่องขำๆกันนะฮะเราจะมาคุยเรื่องจริงจังก่อนอื่นขอต้อนรับคุณบิวแปะปกติเราไม่ค่อยได้อยู่ในโหมดจริงจังอย่างนี้เท่าไหร่เนาะก็เลยหัวเราะเพราะมันไม่ชินไงมันไม่ชินนะฮะเพราะว่าเธอผู้นี้เห็นขำๆแบบนี้แต่ว่าเมื่อก่อนเคยอยู่ในญี่ปุ่นแต่ว่าปัจจุบันคือไม่อยู่แล้วซึ่งปัญหาหนึ่งที่เธอเลือกจะไม่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นปัญหาด้านสุขภาพด้านโรงพยาบาลญี่ปุ่นใช่ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวที่ซันชัยใช่ไหมดาราไต้หวันเขาเสียชีวิตในญี่ปุ่นบาร์บี้โซหรือบางคนเรียกตาเอชเธอเสียชีวิตด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอที่ญี่ปุ่นคือเธอเดินทางเป็นเพราะไปเที่ยวญี่ปุ่นซันชัยประสบปัญหาการเข้าถึงการรักษาพยาบาลในญี่ปุ่นเธอไม่ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลคือไปหาหมอ4 ครั้งแต่ถูกขอให้กลับบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยอะไรอะโรงพยาบาลญี่ปุ่นไม่ดีเหรอทำไมไม่ได้รับการรักษาหรือว่าอะไรจนหลายๆคนแบบเริ่มหวาดกลัวแล้วเอ๊ะทำไมระบบโรงพยาบาลญี่ปุ่นไม่ดีหรือว่ายังไงซึ่งผมอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์การเข้าโรงพยาบาลญี่ปุ่นบ้างนักไม่มีดีแล้วนะฮะ แต่ว่าเธอผู้นี้นั้นเรียกว่าเข้าโรงพยาบาลมาอย่างโชคโชน ตั้งแต่ป่วยใช่ไหมตั้งแต่ท้องตั้งแต่ตอนท้องป่วยท้องคลอดลูกอะไรต่างๆก็ได้ผ่านโรงพยาบาลหมดแล้วจริงไหมในการที่คุณแบบย้ายออกจากประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ทั้งนี้ก็คุณก็ชอบญี่ปุ่นเนาะใช่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องโรงพยาบาลนี่จริงไหมใช่จริงจริงแท้100%ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก่อนว่าคุณมาอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปีไหนเดี๋ยวสิลืมด้วยเอ๊ะ2014มั้ง2014หลังสึนามิใช่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นมาอยู่ที่เมืองไหนครับอยู่โอซาก้ามาอยู่โอซาก้าตั้งแต่ตอนนั้นเลย2014ใช่ยาวมาจนถึงปีไหนฮะ2024เลยก็10 ปีเลยนะอยู่ในญี่ปุ่นใช่ก็คือมาเรียนที่นี่เรียนภาษาก่อนเข้าป.โทแล้วก็ทำงานบริษัทที่นี่ด้วยใช่อย่างนี้นี่เองคุณมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างพอมาเรียนป.โทที่นี่ก็เป็นไทรอยด์ไงเป็นไทรอยด์เหมือนมันบวมตรงคอมันบวมก็ตรวจมาตลอดตรวจแล้วจนท้องเนาะตรงท้องแล้วก็เหมือนก็ซุดลงเรื่อยๆยิ่งพอคลอดแล้วมันก็ยิ่งบวมคือคลอดแล้วยิ่งไทรอยด์ยิ่งกำเริบขึ้นใช่ประมาณนั้นเริ่มตรวจถี่ขึ้นเพราะว่ามันบวมขึ้นเรื่อยๆนี่ตอนอยู่ไทยเคยมีอาการนี้มาก่อนไหมไม่เคยมารู้ตอนเรียนป.โทที่นี่มารู้ที่นี่เลยใช่เพราะว่ามหาลัยเขาจะมีตรวจสุขภาพนักศึกษาใช่ไหมล่ะแล้วพอก่อนจะจบมารู้ก่อนจะจบเขาบอกว่าเอ๊ะเหมือนมันมีปัญหานะเหมือนมันจะบวมแต่ก็คือไม่ได้ปูดออกมาไงเขาก็ให้ไปตรวจเหมือนเครื่องซาวดูเขาก็บอกมันบวมนิดนึงข้างในนะอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นนี่ตรวจเจอ ใช่ตรวจเจอที่ญี่ปุ่นแล้วก็คือเข้าระบบการรักษาของญี่ปุ่นเลยใช่เพราะว่าประกันอยู่ญี่ปุ่นในฐานะต่างชาติที่ทำงานอยู่ที่นี่ใช้สิทธิ์อะไรในการรักษาพยาบาลถ้าตรวจประจำใช้ประกันตอนทำงานประกันสุขภาพตอนทำงานแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องผ่าเนี่ยมันที่จริงว่ามันจำเป็นต้องใช้ประกันที่จ่ายต่างหากประกันนอกใช่ประกันข้างนอกเพราะว่าจ่ายประกันข้างนอกด้วยจ่ายส่วนตัวการเข้าไปหาหมอแต่ละครั้งเป็นยังไงครับปกติไม่เหมือนใครไหมถ้าพูดถึงเรื่องระบบก็จองคิวล่วงหน้าก็คือการเข้าหาหมอก็ไม่ได้ยากมากนักเพราะว่ามีนัดใช่ไหมใช่คือแต่ต้องนัดก่อนคือสมมติเคยป่วยแบบอยู่ดีต้องเดินดุยเข้าไปหาหมอเคยไหมถ้าของส่วนตัวเป็นหวัดจะไม่ค่อยไปแต่เคยมีของแฟนที่เจ็บหลังเอวเคล็ดเดินไม่ได้แล้วก็ไปแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้จองนะไม่ได้จองตรวจให้ไม่ได้แล้วที่ปวดหลังอยู่ใช่แล้วใครจะรู้ว่าอยู่ๆจะปวดจนเดินไม่ได้ก็คือที่ตอนนั้นที่โมโหเพราะว่าท้องด้วยคือท้องโตมาก
แล้วแฟนเดินไม่ได้ต้องพยุงแฟนคนเดียวทั้งที่ท้องโตอยู่ ท้องโตพยุงแฟน ไม่มีใคร ไปหาหมอ ช่วยใช่แล้วต้องตามหาหมอแบบโทรหาแต่ละคลินิกเอง เพราะว่าไปโรงพยาบาลแล้วเขาไม่ยอมตรวจให้เพราะไม่ได้นัดไปโรงพยาบาลไม่ได้ ใช่ก็เลยต้องไปขอลิสต์แบบรายการคลินิกที่ใกล้ที่สุด เพื่อโทรหาว่าว่างไหมคือขอตรวจให้หน่อยเราได้ไหมได้แต่กว่าจะได้ก็นานแล้วก็ต้องแบกแฟนไปเองก็คือได้เจอหมอที่คลินิกเอกชนใช่เป็นคลินิกที่เล็กมากๆอ่ะแต่ก็ยังได้เจอหมออยู่เนาะใช่แต่กว่าจะได้ก็แล้วจริงไหมที่ว่าโรงพยาบาลญี่ปุ่นเสาร์อาทิตย์ไม่เปิดจริงเสาร์อาทิตย์หยุดราชการไม่เปิดคือห้ามป่วยคือที่จริงมันไม่ฉุกเฉินนะเพราะว่าลูกเคยป่วยแต่มันก็จะต้องไปเข้าเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่มันเปิดช่วงฉุกเฉินนะแต่มันก็จะคือหมอฉุกเฉินก็ไม่ได้อยู่ตลอดทุกโรงพยาบาลนี้หรอจะมีแค่มันตอนนั้นหาโรงพยาบาลไม่เจอเพราะมันปิดใช่ไหมล่ะแต่คนที่บริษัทเขาก็บอกว่าให้ไปตรงโน้นเนี่ยมันมีหน่วยฉุกเฉินอยู่ก็ไปแต่ก็จะได้ตรวจแบบแค่คร่าวๆว่าไม่อันตรายนะอย่างนี้แล้วก็ได้ยามานิดๆหน่อยๆอยู่ดีเข้าไปหาหมอคือไม่ได้ง่ายไม่ใช่แบบบ้านเราที่สามารถโอ๊ยป่วยปวดเจ็บคอไปถามหมอถามเป็นอะไรแล้วก็รักษาเลยไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อยู่ก็ป่วยขึ้นมาเงี้ยไปไม่ได้โอเคแล้วอาการใหญ่ของคุณที่ต้องผ่าตัดตรวจเจอที่ญี่ปุ่นแล้วไทรอยด์แล้วก็ต้องรักษาหมอนัดผ่าเลยไหมหรือว่ายังไงหมอไม่ยอมผ่าให้หลังมามันก็คือมันบวมใช่ไหมล่ะบวมแล้วเขาก็นัดถี่ขึ้นเรื่อยๆคือเดือนครั้งนึงแต่ไปตรวจแล้วเขาก็จะไม่เป็นไรนะยังอยู่ในเกณฑ์แต่คือมันบวมรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดจะบวมข้างซ้ายมั้งปูดออกมาแล้วอ่ะปูดจนคนรอบข้างว่าถามว่าไม่เป็นไรเหรอเพราะว่ามันบวมมากเห็นบวมออกมาแล้วไข่ไก่ลูกเล็กๆอ่ะลูกหนึ่งอ่ะไม่ยอมผ่าให้เพราะอะไรก็ถึงไม่ยอมผ่าเกณฑ์ที่จะผ่าคือ5 เซนต้องให้ใหญ่กว่านั้นก่อนถึงจะผ่าแล้วฉัน4.7 ไม่ผ่าให้ไม่ปัดขึ้น 4.7 ไม่ผ่าให้บอกว่าไม่เข้าเกณฑ์บอกไม่เข้าเกณฑ์แต่มันอึดอัดไงคือเขาบอกว่ามันบวมข้างซ้ายแล้วเราอึดอัดหายใจลำบากเหนื่อยง่ายมากโดยเฉพาะหน้าร้อนญี่ปุ่นเหนื่อยง่ายมากยังไงก็ไม่ยอมผ่าให้เพราะไม่ถึงเกณฑ์ตัดสินใจว่าไม่ไหวละเพราะว่าหายใจลำบากหมอก็ถามว่าสงสัยมันจะคิดไปเองคือมันเริ่มไม่ไหวแล้วไงแล้วคิดไปเองหรือเปล่าสงสัยจะเขาเรียกว่าอะไรอะวิตกจริตทำนองนั้นใช่คิดว่าจริงๆมันเป็นอะไรเราก็หายใจปกติแต่ว่าพอมันโตเราก็เลยคิดว่าเราหายใจไม่ออกเองอะไรประมาณนี้นั่นแหละก็เลยตัดสินใจว่าย้ายละกันเพราะว่าญาติแฟนเขาเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรอย่างงี้เยอะไงสรุปย้ายไปไหนย้ายไปจีนคือแฟนเขาเป็นคนจีนเขาบอกก่อนแฟนเขาเป็นคนจีนที่ทำงานอยู่ที่นี่เจอกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยย้ายไปจีนก็เลยลองย้ายไปจีนดูใช่ย้ายไปจีนอาการอยู่ดีๆที่เราจะย้ายจากญี่ปุ่นไปจีนเราต้องมีการส่งเอกสารมอบตัวอะไรจากญี่ปุ่นไปส่งเขาก็ตรวจเอาผลตรวจสุดท้ายเขียนให้แล้วเขาก็คือมันไม่เชิงใบส่งตัวเขาก็เขียนว่าผลตรวจล่าสุดเป็นอย่างนี้ก็เลยส่งไปจีนแล้วอยู่ดีคุณเป็นต่างชาติคนหนึ่งที่อยู่ญี่ปุ่นมาตลอดแล้วอยู่ดีย้ายไปจีนเลยการเข้าไปในระบบโรงพยาบาลของจีนอะไรเงี้ยมันยากกว่าไหมยากเพราะยังไม่ได้ทำงานที่จีนไม่มีประกันแต่เราดันมีของญี่ปุ่นไงเราจ่ายอยู่แล้วก็ยังจ่ายถึงตอนนี้มันมีเงื่อนไขว่าถ้าผ่าตัดเขาช่วยออกค่ารักษาให้ในต่างประเทศก็ได้ในต่างประเทศก็ได้เพราะว่าเราจ่ายมาตั้งแต่ต้นเอาตัวนั้นไปเบิกพอไปนัดหมอที่จีนก็บอกเขาเหมือนเดิมว่าเนี่ยมันอึดอัดมากคือหายใจลำบากเขาก็เลยส่งไปตรวจทีนี้เขาตรวจเขาก็บอกว่ามันใหญ่เนาะข้างซ้ายตรวจเจอเอาสรุปคือบวม2 ข้างค่ะบวม2 ข้างคือข้างนี้คือมันเห็นออกมาข้างนอกแต่ไอ้ข้างอีกข้างนึงมันอยู่ข้างในมันมองไม่เห็นคือมันไม่ออกมาแล้วที่ญี่ปุ่นตรวจไม่เจออีกข้างนึงเหมือนเขาพอเห็นข้างนี้บวมเขาก็เลยเน้นข้างนี้แต่อีกข้างนึงเขาก็ต้องเห็นสิไม่รู้เขาไม่บอกอะไรไม่เคยบอกเราใช่ก็ไปเจอที่จีนทีนี้ก็เลยกลายเป็นส่งผ่าตัดด่วนค่ะคือจีนเห็นอันเงี้ยเป็นเคสด่วนละแต่ญี่ปุ่นคือแบบยังใจเย็นๆก่อนคุณคิดไปเองใช่หมอที่จีนเป็นยังไงบ้างอาจจะเพราะเป็นเมืองนี้ด้วยมั้งเขาผ่าที่เมืองไหนตาเหลียนโอ้ทางเหนือนะทางเหนือจีนทางเหนือคนญี่ปุ่นอยู่เยอะคนญี่ปุ่นอยู่เยอะเขาก็รู้ว่าเป็นคนไทยแต่ว่าพูดจีนไม่ได้ภาษาจีนเขารู้ว่าพูดอังกฤษกับญี่ปุ่นได้เขาก็จะคอยมีหมอมาเปลี่ยนหมอพูดญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษได้ญี่ปุ่นด้วย
ก็เลยผ่าที่จีน ใช่ สำเร็จเรียบร้อย สำเร็จเรียบร้อย ตอนนี้คือหายเรื่องหรือว่าต้องเช็คอัพอะไรอยู่ไหม ก็ 3 เดือนครั้งแต่มันจะเป็นการเช็คว่าควรจะกินยาปริมาณเท่าไหร่ เพราะต่อมไม่มีแล้ว โดนตัดออกไปทั้งสองอะไรเงี้ย แล้วไปถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือการคลอดลูก เราไปคลอดเมืองจีนเหมือนกันใช่ไหม ใช่ อันนี้คือก่อนผ่า ใช่ คลอดก่อนผ่าทำไมเราถึงคิดว่าจะไปคลอดที่อื่นไม่คลอดญี่ปุ่น เราไปตรวจคันที่ญี่ปุ่นไหม ตรวจคันที่ญี่ปุ่น ตรวจคันที่ญี่ปุ่นฝากคันที่ญี่ปุ่น ตรวจคันที่ญี่ปุ่นบอกว่าน้ำหนักเกินนะคะ หมายถึงว่าเด็กอะน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน แต่พอไปถึงตรวจที่จีนปุ๊บจีนแบบว่าโดปค่ะ ต้องโดปเท่านั้น จีนชอบเด็กตัวใหญ่ชอบญี่ปุ่นไม่ได้ ใช่ น้ำหนักเกินเหรอถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเป็นไงการฝากคันที่ญี่ปุ่นกับที่จีน ถ้าพูดถึงเรื่องญี่ปุ่นมันก็จะเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน แต่ที่จีนคนมันเยอะด้วยเนาะมันก็จะดูวุ่นวายหน่อยๆแต่หมายถึงว่าความใส่ใจความอะไรรู้สึกว่าคนจีนใส่ใจมากกว่า พวกพยาบาลพวกหมออะไรอย่างเงี้ ใช่ ยใส่ใจ เหมือน เรา กับ มากกว่า ไม่ใช่เป็นไปตาม หน้าที่ คู่มืออะ คู่มือแบบหุ่นยนต์หน่อย ใช่ นั่นแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจว่าโอเคเราไปคลอดจีนดีกว่าอย่าไม่คลอดญี่ปุ่นละ เพราะหนึ่งยังไงคลอดญี่ปุ่นก็ไม่ได้สัญชาติญี่ปุ่น ไม่ได้อยู่แล้ว จะเอาไทยหรือเอาจีน แล้วทีนี้มันดันมีเรื่องกฎหมายของจีนเรื่องมรดกเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าสัญชาติจีนดีกว่า อันนี้คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสาธารณสุขหรือว่าระบบโรงพยาบาลของญี่ปุ่น ไม่ได้ มาก เกี่ยว นะ ไม่ได้ แต่ว่า เกี่ยว เป็นเรื่องที่แบบเราคิดเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ใช่ญี่ปุ่นทั้งคู่เนาะมาคลอดในญี่ปุ่นก็ไม่ได้สัญชาติญี่ปุ่นอยู่แล้ว ใช่ใช่ ในตอนที่เราคลอดเนี่ยเราเริ่มมีภาพหรือยังว่าสักวันหนึ่งฉันจะย้ายออกจากญี่ปุ่นละฉันจะไม่อยู่ละ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่แค่เผื่อทางเลือกไว้ เพราะว่ารู้มาตลอดว่าไม่แข็งแรงนะไม่สบายนะอาจ ตอน จะ นั้นเราเริ่มไม่ไว้ใจระบบสาธารณสุขระบบโรงพยาบาลของญี่ ใช่ ปุ่น เพ แล้ว ราะ ใช่ ว่า ไหม ของขึ้นไปแล้วไง โอ้โห ถ้าคนแข็งแรงไม่ได้เจ็บป่วยเนี่ยอยู่คิดว่าอยู่ได้ญี่ปุ่นอยู่ได้ อยู่ได้ แต่ถ้าป่วยปุ๊บต้องการการดูแลเยอะคิดว่าอาจจะไม่ค่อยแนะนำ คิดว่าระบบเขาเป็นอย่างนั้นเองหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นไกจินด้วยมันมีส่วนไหม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจใช่ไหม แต่เคยได้ยินมาว่า เคยได้ยินว่า จะเทคแคร์คนญี่ปุ่นดีกว่า เพราะว่าคนญี่ปุ่นเคลมเก่งถ้ามีปัญหาก็จะเคลมว่าที่เนี่ยแบบหมอไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นวัฒนธรรมคนนั้น หรือว่าอะไรกัน แต่ถ้าเป็น ใช่ไหม คนต่างชาติจะไม่ค่อยท เขาก็เลยปล่อยเบอร์ ำใช่ปล่อยเบอร์ คิดไหมว่าการที่หมอแบบไม่ยอมผ่าให้หรือว่าไม่ยอมตรวจเจอเพราะว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบเราหรือเปล่า คิดว่าอาจจะมีส่วน เพราะว่าตอนเราบอกว่าเนี่ยจะย้ายไม่อยู่ละขอใบส่งตัวจะย้ายละเขาก็ถามว่าหรือว่าจะลองติดต่อไปที่โรงพยาบาลผ่าตัดแล้วทำไมตอนแรกไม่บอกแต่เขาก็บอกว่ามันก็ต้องใช้เวลานะเพราะว่าคิวจองเยอะกว่านี้อีกเหรอไม่ใช่คิวจองมันเยอะ คิวจองมันเยอะ เขาแนะนำโรงพยาบาลผ่าที่เป็นเกี่ยวกับไทรอยด์ไงซึ่งคิวมันเยอะอยู่แล้วซึ่งพอเราบอกว่าจะย้ายจริงๆเขาก็บอกว่าจะหาที่ผ่าให้เขาก็ถามว่าจะลองถามไหมแต่ตัวต้องรอคิวไหมแต่จุดนั้นคือตัดสินใจไปแล้วว่าจะย้ายไปแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจย้ายจากญี่ปุ่นไปอยู่จีนให้เราอยู่มา10 ปี หลังจากผ่าตัดfollow up ไปเรื่อยๆซึ่งคิดว่าไม่ไหวญี่ปุ่นไม่เอาเราก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่จีนด้วยเหตุผลนี้ด้วยซึ่งจริงๆเราชีวิตความเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเรายังโอเคอยู่ใช่ไหมเรายังชอบอยู่โอเคทำงานเรื่องอื่นๆ ปรับตัวได้ไม่มีปัญหาเลยยกเว้นเรื่องเจ็บป่วยคือเรื่องใช้ชีวิตเรื่องอะไรปรับตัวเข้ากับญี่ปุ่นได้ทุกอย่าง alert เฮฮาได้ตลอดนี้ก็มาติดเรื่องนี้เลยใช่ตอนนั้นเคยคิดไหมว่าจะกลับมารักษาไทยหรือกลับมาคลอดไทยอะไรมีความคิดในตอนนั้นไหมคิดแต่ถ้าคลอดไทยก็ไม่ได้สัญชาติจีนยังไงก็ต้องเลือกอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าระบบจีนหรือไทยดีกว่ากันแต่ว่าคิดถึงแบบอนาคตของลูกอะไรอย่างนี้นะใช่แล้วอย่างญี่ปุ่นถ้าไม่จำเป็นจริงไม่บล็อกหลังให้กลัวมากตอนคลอดนี่เราคลอดธรรมชาติหรือว่าคลอดแบบผ่าคลอดธรรมชาติคลอดธรรมชาติแต่ญี่ปุ่นไม่บล็อกหลังได้ยินว่าไม่บล็อกให้อย่างนี้แล้วตอนผ่าไทรอยด์นี้เราเคยกลับมาหาหมอไทยไหมก่อนจะย้ายไปจีนไปหาหมอไทยมาหาหมอไทยด้วยไปหาหมอไทยแต่หมอไทยเขาก็ผ่าก็ได้หรือไม่ผ่าก็ได้แต่เขาเช็คไม่ละเอียดเพราะว่าตอนนั้นกลับแค่ไม่กี่วันไงมันไม่มีเวลาตรวจละเอียดเขาแค่ดูผลจากญี่ปุ่นเฉยดูผลญี่ปุ่นเขาก็ถือว่าเขาก็ยืนยันตามญี่ปุ่นนะว่าแบบก็ยังไม่ผ่าก็ได้อะไรเงี้ย
เขาก็บอกว่ายังไม่ผ่าก็ได้ ใช่ใช่เขาบอกว่ายังไม่ผ่าก็ได้ให้ขึ้นอยู่กับเรา แต่ในเมื่อเราจะย้ายไปจีนเขาบอกว่าลองไปให้หมอที่จีนน่ะตรวจให้ละเอียด ดูให้ละเอียด ซึ่งมันก็มันก็ถูกของเขาเพราะว่าเราย้ายไปจีนอยู่แล้วไง คือตอนนั้นย้ายไปจีนอยู่แล้ว ใช่ ย้ายไปแล้วแค่กลับมาไทยช่วง ใช่แค่กลับมา เฉยๆ ไทยเฉย ปัจจุบันก็คือใช้ชีวิตอยู่จีนมาปีหนึ่งแล้วกี่ปีแล้ว ๆปีกว่าๆกำลังจะปี กว่าแล้วชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้างญี่ปุ่นกับจีนถ้าไม่นับเรื่องโรงพยาบาล โอเคใช้ได้ ใช้ได้ จะไงดีมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่อยู่จีนมันจะอารมณ์แบบพักได้รู้สึกได้พักไม่ต้องเร่งรีบตลอดเวลา สบายกว่าใช่ไหม แล้วบริษัทที่จีนมันก็จะเป็นประเภทไม่มี OT ค่ะถึงเวลากลับได้เลย ไม่เหมือนญี่ปุ่นที่แบบเลิกเวลาแล้วกูก็ยังลุกไม่ได้ ใช่ต้องนั่งกระมิดกระเมียนกันอยู่ ตามมารยาทอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็คอมก็ปิดไปแล้วมันทำเป็นกฎที่อะไรก็ไม่รู้นั่ง ใช่จีน บ ก็ ริ คื ษัทที่จีน น่าจะคล้ายๆไทยกลิ้งปุ๊บลุกอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่เหมือนทุกคนจะรู้หน้าที่ตัวเองว่าทำให้เสร็จนะทำให้เสร็จในเวลาพอถึงเวลาเลิกงานปุ๊บไปเลย คืออยู่จีนรู้สึกแบบผ่อนคลายกว่า ใช่แล้วอาหารอร่อย ชอบอาหารจีนแล้วสิ่งไหนที่เวลาเราย้ายไปจีนแล้วเราคิดถึงมากที่สุดที่ญี่ปุ่น หาอาหารไทยกินง่าย ที่ต้าเหรียญหาอาหารไทยกินยาก เป็นอาหารไทยแบบผัดกะเพราใส่หม่าล่าอะไรเงี้ยก็จะงงนิดนึง ทำเป็นคนจีน ใช่เจ้าของเป็นคนคงจะเป็นคนจีนที่ชอบอาหารไทยไงอาจจะมีแต่ยังไม่เจอแต่มันเป็นเพราะเราไปอยู่เมืองอาจจะไม่ได้เป็นแบบเซี่ยงไฮ้หรือว่าอะไรที่มันน่าจะหา ใช่ เพราะว่านี่เราอยู่โอซาก้าเนาะมันก็แบบร้านอาหารไทยมันก็เยอะย้ายจากความเป็นเมืองไปอยู่ความเป็นแบบภูทรกว่าตอนนี้เราก็ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่นละใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดพกอยู่ในบ้านตลอดเพราะเป็นเมืองอาหารทะเลแล้วมีความคิดไหมว่าแบบสักวันหนึ่งถ้าได้กลับมาญี่ปุ่นก็คงจะดีอะไรเงี้ยก็ดีถ้าค่าครองชีพอยู่ในระดับที่เหมือนเมื่อก่อนเพราะตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ยากแต่จริงๆคือเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันเยอะกว่าภาษาไทยใช้เยอะกว่าภาษาจีนเพราะพูดจีนไม่ได้ยังไม่ได้เท่าไหร่ฟังออกนิดนึงคุยกับสามีก็คุยภาษาญี่ปุ่นคุยกับลูกก็ภาษาญี่ปุ่นคุยกับเจ้านายก็ภาษาญี่ปุ่นดังนั้นมันคือไปอยู่ในนั้นเราอาจจะแบบสื่อสารกับคนได้ไม่มากเท่าไหร่รู้สึกแบบอึดอัดอะไรอย่างงี้ไหมไม่เพราะว่าคนจีนค่อนข้างเฟรนลี่มากตอนไปก็รู้สึกกันแบบคุยกับใครไม่รู้เรื่องแต่แบบเขาก็เฟรนลี่กับเราใช่ญี่ปุ่นจะรู้สึกเหมือนมีกำแพงมากกว่าใช่คนจีนก็คงคล้ายคนไทยมั้งเข้าคนง่ายอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสักวันหนึ่งเราต้องกลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเราก็อยู่ได้คิดว่าถ้าไม่ป่วยพูดถึงถ้าไม่ป่วยก็คือมันก็เป็นเพนพอยต์เหมือนกันเนาะถ้าแบบคือถ้าแข็งแรงดีมาเที่ยวหรือว่าแบบมาอยู่โดยที่แบบโอเคไม่ป่วยในช่วงแล้วใกล้ๆนี้แน่ๆไม่ป่วยหนักนะคือถ้าเป็นหวัดเป็นอะไรมันก็ยังพอหายาหาอะไรรักษาไปได้ถ้าในสังคมไทยเราอาจจะมองหมอแบบเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นอาชีพเรามองหมอว่าเขาคือคุณหมอไงแต่ว่าในญี่ปุ่นหมอก็คืออาชีพหนึ่งหมอก็จะมองคนไข้ว่าเป็นหน้าที่ดังนั้นมาญี่ปุ่นอย่าป่วยดีที่สุดซื้อประกันเถอะค่ะการทำประกันการต้องโฆษณาประกันไหมมีไหม อย่างผมก็คือทำเป็นรายปีไว้มันก็สะดวกดีป่วยแบบบุฟเฟ่แต่ยังไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้เลยอย่าใช้เลยในญี่ปุ่นเคยป่วยคิดว่าน่าจะเป็นโควิดครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นไปมิยาสกิด้วยเมืองแบบบ้านนอกแต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะไปหาหมออะไรก็ซื้อยามากินนอนสมไปสัก2 วันแล้วก็ดีขึ้นก็ถ้าอยู่นี่ก็ต้องหายด้วยตัวเองดีที่สุดคือไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นป่ะต่อให้เป็นต่างประเทศยังไงก็ลำบากอยู่แล้วคุยกับหมอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องขนาดคุยรู้เรื่องยังขนาดคุยรู้เรื่องยังลำบากขนาดนี้ถ้าเราแบบคุยไม่รู้เรื่องแต่พูดถึงหมอดีมันก็มีหมอเด็กอยู่ที่นึงที่เมื่อก่อนที่อยู่ญี่ปุ่นไงคือยังไงก็ต้องจองนั่นแหละนะแต่หมอเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีมากหมอเด็กอะดีหมอผู้ใหญ่ตามนั้นโตแล้วมีความรับผิดชอบเองได้แล้วหมอเด็กอาจจะแบบดูแลใกล้ชิดหน่อยรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นก็พอมาไทยก็รู้สึกว่าไปหาหมอไทยกันเยอะก็คือหมอญี่ปุ่นก็คือไม่ได้แบบไม่สุภาพหรืออะไรใช่ไหมแต่ก็คือพูดสุภาพแบบเป็นทางการรูปแบบใช้คำเป็นทางการเป็นรูปแบบของคนญี่ปุ่นหมอไทยก็จะแบบชวนไปเที่ยวไหนมาเป็นไงไม่อาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยว่าเขาค่อนข้างรักษาความเป็นส่วนตัวเรื่องส่วนตัวลงลึกไม่ได้หมอไทยเราสามารถคุยเล่นเฮฮากันได้บ้านอยู่ไหนคะอะไรอย่างนี้ได้หมด
ความจริงหมอไทยเห็นทำงานหนักกันมากเลยแต่อย่างนี้ก็แสดงว่าหมอญี่ปุ่นก็อาจจะแบบเวิร์กบาลานซ์ดี อันนี้ไม่รู้ ข้อสรุปก็ประมาณนี้อยู่ญี่ปุ่นอย่าป่วยดีที่สุดงั้นก็อาจจะต้องย้ายประเทศก็เป็นได้เนาะอยู่มาตั้ง10 ปี ใช่ แต่ก็ไปอยู่นู่นก็แฮปปี้ดี แฮปปี้ดีเมืองดีคลิปหน้าไป ได้ไปเที่ยวก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนี่ก็คือเรื่องราวของการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นการเจอหมอในญี่ปุ่นการเจอหมอการรักษาอะไรแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายนักดังนั้นอย่าป่วยดีที่สุดนะครับใครที่ป่วยแล้วก็ยังอยู่ที่นี่อาจจะต้องเริ่มคิดละว่าถ้าฉันป่วย คิดเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน อาจจะเจอหมอดีก็ได้นะ ใช่คือถ้าเจอหมอดีก็คือ จ ดี บ ดีเลย ดีเลยแต่ว่าถ้าเกิดแบบมันมีอะไรบางอย่างที่เราเริ่มหวาดระแวงละอาจจะต้องมองกลับไทยดีไหมนะหรือว่าไปที่ไหนดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพลาดไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งก็สามารถกดแจ้งเตือนตรึบเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็จากไปเลยแล้วกันนะขอบคุณคุณบิวมากนะครับที่มาตอนนี้ไทรอยด์หายแล้วนะ หายแล้วอ๋อไม่ใช่หายไปเลย อะไรวะไม่จากกันไปเลยแล้วกันบาย ชีวิตของเราพอใจแล้ว